มีคำถามที่ถามผมว่า DAP กับ DM13 อันไหนเสียงดีกว่า ก็แทนที่จะให้คาใจกันนะวันนี้มาลองกันไหมในที่เนี้ยผมเอา DM13 มาเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะต่อโชคดีที่ว่า DM13 เนี่ยโชคดีที่ว่า DM13 ของ FiiO เนี่ยมันมีเอาต์พุตที่เป็นบาลานซ์ด้วยนะครับในขณะที่ไอเนี่ยเอานี้แล้วกันผมหา DAP ที่มันราคาถูกกว่านี้ไม่ได้อะผมไม่มีนะเนี่ยที่ผมมีอยู่ก็มี FiiO M13 M11S นะครับก็ลองฟังกันไหมอย่างน้อยลองฟังเป็นไอเดียก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะก็ตัวหนึ่งเป็น DAP ราคา 17,000 แต่เล่น High Res ได้ถึง384กิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็มี DAC 2 ตัว DAC ES 9038 Q2M 2 ตัวแล้วก็วงจรข้างในเป็น Fully Balance แล้วก็มี Balance Line Out นะครับมันต่อสัญญาณเป็น Line Out ออกทาง Balance 4.4 ได้เลยนะครับก็วันนี้จะต่อเข้า Preamp ของท็อปปิ้งแล้วก็เข้าไอ้นี้ออกไปเข้าที่ Audiophile ของเราในขณะที่เครื่องเล่น CD ตัวเนี้ยที่มีคนถามไว้นะไอ้คำถามที่ยังคาใจนะเอาวันนี้มาให้ท่านชมเนี่ยได้ลองไปด้วยตัวเองเลยพร้อมๆกับผมนี่แหละนะครับก็เป็น DAP ของ FiiO versus เครื่องเล่น CD ของพกพาของ FiiO เหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทดูราคาแล้วเนี่ยต่างกัน3เท่าแต่ว่าถ้าเรามองในแง่คุณสมบัติไอ้ตัวเนี้ยเล่นได้แต่ CD อย่างเดียวเลยในขณะที่ตัวเนี้ยรองรับ Wi-Fi มี Wi-Fi สตรีมได้แล้วก็เป็นระบบ Android แล้วก็รองรับ High Res Audio ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแค่คุณสมบัติบางส่วนมาเอาแค่เล่น CD เพราะฉะนั้นผมว่าราคาเนี้ยก็สมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับคือตัวเนี้ยมัน10,000 กว่าบาทก็จริงแต่ว่าถ้าเราเอาแค่ CD เลยเพื่อจะให้มันเนี่ยเพราะว่าตัว CD มันเล่นได้แต่ CD ไงเพราะฉะนั้นถ้าตัดนู่นตัดนี้ไปก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ 6-7,000 บาทสำหรับเพื่อจะเล่น CD อย่างเดียวนะครับก็ได้มั้งได้ไม่ได้ก็ต้องได้แหละเพราะว่าไม่มีเครื่องอื่นละ ไม่มีเครื่องอื่นละเครื่องอื่นที่มีมันจะสเปคมันจะห่างกันมากเกินไปนะที่เคยเอามาเล่าแล้วตอนที่ผมพูดถึง DAP ที่ผมมีทั้งหมดที่เคยเล่นมานะระหว่าง DAP เล่น CD อย่างเดียวนะวันนี้จะเล่น CD อย่างเดียวกับเนี่ยตัวเนี้ยเล่นแผ่น CD อันนี้เล่นจากไฟล์ที่อยู่ใน SD card ซึ่งผมใช้ SD card รุ่นที่ดีสุดของ SanDisk เลยนะครับเป็น Extreme Pro เลยนะแพงเลยอะแล้วก็ตัวนี้ก็ CD แล้วสัญญาณออกทาง Line Out เหมือนกันผมจะใช้อัลบั้ม Western Hero ของ Dave Younger นะครับอันนี้ผมลิฟจากแผ่น CD เอาไว้แล้วก็อันนี้จะเป็นเพลงช้าๆหน่อยจังหวะจะค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเราจะลองสัก2เพลงนะ2เพลงกำลังดีนะเดี๋ยวเราจะไปฟังอีกแผ่นหนึ่ง Hi-Fi Flamenco นะอันนั้นดุเด็ดดุดันเลยนะปุ้งปังนะเพลงแรกเอาเนิบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปแบบดุดันเนาะทั้งคู่เป็นแบตเตอรี่ซัพพลายทั้งคู่เลยนะเป็นคู่เปรียบเทียบที่น่าจะสนุกจริงๆไม่มีประเด็นอะไรหรอกจริงๆอย่างที่บอกแหละจริงๆแล้วคุณจะซื้อ DAP หรือคุณจะซื้อเครื่องเล่น CD อ่ะมันอยู่ที่คุณจะเล่นไฟล์อะไรคุณอยากจะเล่นไฟล์ คุณอยากจะเล่นไฟล์หรือเล่นแผ่นนั่นแหละแต่อันนี้ไหนๆถามมาแล้วก็ลองเราไปฟัง Sample A นะครับ Sample A ว่าเล่นจากอะไรนะไม่บอกว่าเล่นจากอะไรนะครับไปฟัง Sample A กันนะครับเทียบระหว่างเล่นแผ่น CD จาก DM13 กับตัวเล่นไฟล์จากตัว FiiO นะครับ FiiO M11S นะครับอัลบั้มเดียวกัน In the morning he rode in a white overcoat on a black horse so fiery and proud. His face showed the misery of too many miles and he groaned when he tried to dismount. The town folks come running and some of them cussing, watched as the stranger fell down. 'Cause the blood from a bullet wound deep in his side was running out onto the ground. And we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me.
We thought he was Jesse James. Some village wag said, well, let's look in his bag. We'll see what this stranger's about. So we emptied his saddlebags out on the sidewalk, and a leather-bound Bible fell out. And the rest of the goods in his bag was a new Colt revolver and 100 in gold. But the name on his Bible stood right out to libel. It was written in letters too bold, and it said he was Jesse James. So we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. Took him to a place past the old city gate, to a hill overlooking the town. Without judge or jury, we strung him from the dead tree, hung him up before he come around. Then Billy come running, out of breath, said we'd done him, the new circuit preacher named Jones. Someone said, God bless me, the man's name was Jesse. Well, how was we ever to know? 'Cause we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James.เดี๋ยวเราไปฟังนะเพลงเดิมนะครับ In the morning he rode in a white overcoat, on a black horse so fiery and proud. His face showed the misery of too many miles, and he groaned when he tried to dismount. The town folks come running, and some of them cussing, watched as the stranger fell down. 'Cause the blood from a bullet wound deep in his side was a-running out onto the ground. And we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. Some village wag said, well, let's look in his bag. We'll see what this stranger's about. So we emptied his saddlebags out on the sidewalk, and a leather-bound Bible fell out. And the rest of the goods in his bag was a new Colt revolver and 100 in gold. But the name on his Bible stood right out to libel. It was written in letters too bold, and it said he was Jesse James. So we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. Took him to a
past the old city gate to a hill overlooking the town. Without judge or jury, we strung him from the dead tree, hung him up before he come around. Then Billy come running, out of breath, said we'd done him, the new circuit preacher named Jones. Someone said, God bless me, the man's name was Jesse. Well, how was we ever to know? 'Cause we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. เมื่อกี้เราฟังล่าสุดคือ sample B ถูกไหมท่านผู้ชมดูว่าเมื่อกี้ sample B ผมต่อสายที่เครื่องอะไรผมยังไม่ได้ปลดสายออกนะผมก็ต่อเสียบสายค้างไว้อยู่นะครับทราบแล้วใช่ไหมครับว่า sample B คืออะไร sample A คืออะไรตั้งแต่เมื่อกี้พอหยุดเล่นแล้วผมไม่ได้จับเครื่องเลยนะครับเมื่อกี้ sample A คือเครื่องเล่น CD FiiO DM13 ครับ sample B คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็น DAP ครับก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ท่านผู้ชมได้ไอเดียอะไรหรือเปล่าอยากฟังอีกแผ่นหนึ่งไหมครับอยากฟังอีกแผ่นหนึ่งไหมเอาอีกแผ่นหนึ่งไหมแผ่นเนี้ยเพลงคึกคักหน่อยนี่ไม่ต้องบลายแล้วกันนะให้ฟังอีกทีไอแผ่นเนี้ยแนวเสียงการบันทึกอาจจะต่างจริงๆทั้งคู่เป็นแผ่น Audiophile ทั้งคู่นะไอแผ่นเมื่อกี้ของสังกัด Quality Recording Audiophile จ๋าเลยนะ Quality Recording นะแต่วิธีการบันทึกเสียงไม่เหมือนกันอันเนี้ยใช้ไมโครโฟนตัวเดียวเป็นใช้ไมโครโฟนสเตอริโอตัวเดียวนะครับ Natural วิธีการเรคคอร์ดของไอเจ้าบริษัทเนี้ย Quality Recording มันจะเป็นวันไมโครโฟนแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไมค์โมโนนะเป็นไมโครโฟนตัวเดียวแต่เป็นไมค์สเตอริโอนะครับเขาจะมีวิธีบันทึกเสียงแบบนี้นะส่วนอย่างแผ่นนี้ไม่แน่ใจนะแผ่นนี้ไม่รู้ว่าวางไมค์ยังไงนะไม่ได้บอกไว้นะไม่รู้ว่าวางไมค์กิ้งยังไงนะไม่ได้บอกแต่โปรเซสการทำ XRCD แต่ไม่ได้บอกเรื่องการวางไมค์หรือเขาบอกแล้วผมอ่านไม่เจอไม่แน่ใจนะให้ฟังอีกเพลงนึงกันอันนี้ฟังสั้นๆสัก2 นาทีครึ่งนะครับ Ay, nos queremos y tratan de separarnos tanto como nos queremos. Es que no tienen conciencia o es que no tienen amor ni han pasado por la experiencia.
y trata de separarnos tanto como nos queremos. Es que no tiene conciencia, o es que no tiene amor, ni han pasado por la experiencia.พอละเพลงมันยาว5-6 นาทีเลยครับก็ซ้ำๆมันทำนองก็ซ้ำๆกันอย่างที่บอกอยากรู้ต้องลองวันนี้เป็นแค่บางคนว่าโหวันนี้เปิดประสบการณ์เลยเป็นแค่หนึ่งในประสบการณ์ที่ท่านผู้ชมจะได้ลองกันแล้วกันนะท่านผู้ชมยังมีโอกาสได้ลองถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องเล่นไฟล์ที่บ้านมีเครื่องเล่นซีดีที่บ้านลองด้วยตัวเองลองด้วยตัวเองถ้าจะให้มั่นใจว่าไฟล์นั้นคุณภาพเท่าเทียมกันหรือเปล่าก็หาเวอร์ชันที่มันเหมือนกันเงี้ยอย่างลิปออกมาอย่างเงี้ยแน่นอนเป็นไฟล์ชุดเดียวกันมันไม่ใช่การรีมาสเตอร์ไม่ใช่การอะไรเงี้ยมันเป็นไฟล์อันเดียวกันนี่แหละนะครับ